ค่ะอากาศจะร้อนขนาดนี้ก็ต้องมีพัดลมไปแก้ร้อนสักเครื่องแล้วเนาะช่วงเนี้ยแค่เดินออกไปหน้าบ้านก็เหงื่อซกแล้วว่าไหมแล้วถ้าวันไหนแต่งหน้าด้วยนะโอ้โหไม่เหลือมิกี่ว่าพัดลมไซส์เนี้ยกำลังดีนะเห็นตัวเล็กๆแบบเนี้ยลมแรงมากน้ำหนักก็เบาอันเนี้ยถือติดตัวไปใช้ได้ทุกที่เลยแล้วก็มีตั้งหลายสีอันเนี้ยเป็นสีฟ้าพาสเทลขอบชมพูซากุระใครจะสายมูก็จัดตามสีที่ถูกโฉลกแล้วที่มิกี่ใช้บ่อยที่สุดนะก็คือตอนแต่งหน้าเหงื่อไม่ไหลแล้วก็ครีมซึมเร็วด้วยแบตอึดมากชาร์จเต็มทีนึงก็ใช้ไปยาวๆ 2-12 ชั่วโมงพัดลมของแบรนด์กูจูดอกเขาทำสีพาสเทลมาเยอะหลายรุ่นเลยแล้วใช้งานอึดมากราคาน่ารักด้วยนะใครชอบก็ดูที่ตะกร้านะ